วัสดีครับพวกก็ช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมีโอกาสได้มารีวิวนะครับนะเจ้าปืนยิงตะปูไฟฟ้านะครับนะตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับนะไฟฟ้า100%นะฮะก็ไฟฟ้ากับลมเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียแล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครถนัดอะไรนะครับนะข้อเสียของตัวลมก็คือว่ามันต้องใช้ถังลมนะใช้คู่กับถังลมนะครับนะข้อดีมันก็มีอยู่ว่ามันอาจจะแรงกว่าหน่อยนึงขึ้นอยู่กับแรงลมนะครับที่มีนะแต่ตัวไฟฟ้าตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีเลยทีเดียวละครับนะตัวนี้เป็นแม็กคู่นะครับมีปรับระดับความแรงได้ด้วยนะครับนะก็แล้วแต่งานนะครับตะปูสั้นตะปูยาวนะครับนะยิงวัสดุอะไรนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องปรับความแรงให้พอดีกับมันนะถ้าแรงเกินก็อาจจะทะลุหรือทำให้ชิ้นงานเนี่ยแตกได้นะแต่ถ้าเบาไปมันก็ไม่เข้านะครับนะเราก็ต้องไล่ปรับหาก่อนนะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับใช้กับงานไฟฟ้าได้เลยสะดวกสบายครับไม่ต้องพาถังลมให้ลำบากด้วยนะครับนะครับปุ่มปรับจะอยู่ด้านหลังนะครับที่เป็นไฟนั่นคือสวิตช์เปิดปิดนะครับอันนี้ก็คือปุ่มปรับความแรงนะเราลองมายิงดูก่อนนะครับนี่นะครับยิงแล้วต้องอย่างนี้นะครับเราก็มายิงชิ้นงานเลยครับชิ้นงานตัวนี้เป็นไม้จอยนะครับเราก็ต้องเข้าชิ้นงานแล้วยิงนะครับนะสะดวกสบายครับอันนี้ผมใช้ตัวที่เป็นไอ้นี่ด้วยนะครับเป็นตัวลมด้วยนะใช้คู่กันนะครับซื้อมาแบบแม็กคู่เป็นแบบไฟฟ้านะครับนะแต่ว่าตะปูเดี่ยวนะครับเป็นแบบลมนะก็เลยใช้เป็นตะปูเดี่ยวยิงนำก่อนนะครับแล้วตรงไหนที่จะจำเป็นต้องใช้คู่ก็ค่อยใช้ไฟฟ้านะนี่ครับอันนี้เป็นลมนะครับเป็นลมยิงเดี่ยวนะยิงตะปูเดี่ยวนะครับหลักๆเนี่ยถ้าซื้อก็ต้องซื้อทั้ง2ตัวนะครับนะเป็นทั้งแม็กคู่และแม็กเดี่ยวนะแต่ทีนี้ผมซื้อมาเป็นคู่อย่างเดียวนะครับนะฉนวนราคาก็ไม่แพงเลยครับตัวนี้นะครับนะถ้าสนใจสินค้าก็สามารถจิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับนะสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับนะตัวนี้ใช้ดีครับบอกเลยใช้ดีนะขอบคุณครับ